ครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวแกะกล่องเจ้าวินสกรีนนะครับหรือชิลหน้าบังลมของค่าย TUIG นะครับสำหรับใช้กับ Monster 937 เนาะเดี๋ยวจะไล่ตั้งแต่แกะกล่องไปจนถึงการติดตั้งเลยนะครับก็หลักๆที่แกะออกมาจากกล่องขนส่งเนาะก็จะมีเหมือนกับเป็นพาร์ทโชว์นะครับอันนี้เหมือนกับแคตตาล็อกของชิลหน้าของรุ่นอื่นๆเนาะแล้วก็มีเป็นเอกสารpackaging list นะครับก็คือเป็นว่ามีอุปกรณ์อะไรที่เขาส่งมาบ้างเนาะผมก็สั่งตัวนี้มาจากอเมริกานะครับก็ให้เพื่อนที่อยู่อเมริกาช่วยสั่งให้เนาะเพราะรู้สึกว่าจะหาสั่งตรงจากอเมริกาแล้วให้เขาส่งมาเนี่ยไม่ได้เนาะให้เพื่อนสั่งให้แล้วก็ให้เพื่อนส่งมาให้อีกทีนึงนะครับมาเริ่มกันเลยครับกล่องก็ค่อนข้างสวยงามนะครับอันนี้เป็นรูปคล้ายๆรูปรถมอเตอร์ไซค์เนาะสวยมากเทปติดมาอันนี้เป็นกล่องในมาแล้วนะครับตอนที่มาตอนแรกจะเป็นกล่องนอกกล่องฟูกนอกมานะครับผมแกะออกมาเป็นกล่องมาอย่างนี้นะครับคิดว่าเขาจะออกมาให้ระดับหนึ่งเลยนะครับเป็นคู่มือวิธีการติดตั้งนะครับไปก่อนก็เขาประกอบมาให้ระดับนึงนะฮะก็เหลือแค่น็อต2ตัวนี้เนาะไปยึดกับตัวหัวโชคนะฮะหัวโชคผมสั่งมาเป็นสีสโมกนะนี่มีเหมือนเป็นการ์ดมีน็อตมาให้2ตัวกับบุชนะครับเนี่ยเอาไว้ยึดกับตัวจับโชคของ Ducati Monster 937นะครับอันนี้เป็นคู่มือวิธีการติดตั้งเนาะก็ไม่ยากอะไรนะครับใช้แค่ประแจเบอร์6กับเบอร์3เข้าใจว่าเบอร์3เนี่ยอยู่ตรงนี้เขาติดตั้งมาให้แล้วเบอร์6คือตัวนี้เป็นประแจ L นะครับเขาบอกว่าใช้คน1คนนะติดตั้ง20 นาทีติดตั้งง่ายมากนะครับก็ประมาณนี้ตัวนี้นะครับเขาเคลมว่าสามารถลดแรงลมได้ถึง 31% เนาะก็เทียบเท่ากับประมาณสัก3 กิโลนะครับอันนี้เขาเทสที่สปีด150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคนที่ใช้ขับเทสเนี่ยสูง180 เซนติเมตรนะครับก็จากที่เป็นชิลเดิมของดูคาติถ้าเปลี่ยนเป็นชิลของ TUIG เนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยลดแรงลมได้ถึง 31% เนาะเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีแชร์วิดีโอของผู้ผลิตที่เขาทำการเทสตัว Aerodynamic นะครับมาให้ดูด้วยเนาะที่ท้ายคลิปนะครับก็การแกะอันบ็อกก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยครับไปครับ
ก็มาที่ตัวรถนะครับเราจะต้องมาติดตั้งเนาะอุปกรณ์ก็จะมีกุญแจเบอร์6เนาะจริงๆต้องมีเบอร์3ด้วยแต่ว่าพอดีเขายึดน็อตเล็กมาให้หมดแล้วนะครับแล้วก็มีตัวนี้เอาไว้พ่วงกับประแจนี้เพื่อให้เพิ่มแรงเพราะว่ามันต้องคอยถอดน็อตตัวนี้ออกนะซึ่งค่อนข้างแน่นมากนะครับในคู่มือเนี่ยเขาบอกว่าต้องขันเข้าไปด้วยแรง20 นิวตันเมตรนะต้องใช้ประแจทอร์กแต่ว่าเราไม่มีนะประแจ L ทอร์กเนี่ยมันหายากนะครับก็อาจจะต้องเอาแบบตึงมือนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเนาะลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่สวยเลยนะครับต้องเริ่มจากเอาน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับนี่ผมขันไว้แล้วเขาให้ขันเอาออกทีละฝั่งนะครับอย่าออกพร้อมกันนะเดี๋ยวรูดนะครับตรงฝั่งนี้ผมขันหลวมไว้แล้วฝั่งนี้ยังแน่นอยู่เนาะก็เอาออกมาเลยมีน้ำมันด้วยนะนี่เราที่เขาให้มาพุชแล้วก็เอาน้ำมันทำทีละข้างเนาะต้องวางบูชไปก่อนถ่ายแบบไม่ต้องตึงมากนะดูไปก่อนฝั่งนี้ผมว่าถ้าคนคล่องๆเนี่ยทำไม่ถึง10 นาทีมีผมสกิลการใช้เครื่องมือยังไม่เก่งมากรู้หลักการแต่สกิลเครื่องมือยังไม่เก่งก็ผมเล็งให้ใส่ไฟมันอยู่ด้านในเนาะทีนี้เราจะต้องขันด้วยแรง20 นิวตันเมตรเนาะเราไม่มีประแจกรเราก็ต้องใช้ความรู้สึกเอานะครับต้องกะเอาอะเสร็จแล้วครับที่เหลือก็แค่ขันแน่นตามความรู้สึกของเราเนาะก็สำหรับการติดตั้งก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันเลย